มาแล้วครับพายุพี่น้องพูดอ่ะล่มฝนครับมาอีกทีครับพายุเบื้องในพื้นน้องเบื้องเอารถโอ้ลมเฮียเลยครับพายุเขาไต้หวันครับพี่น้องโอ้ให้พี่น้องเบื้องหมดมาแห้งดีครับเรื่องเขามือขึ้นครับเรื่องเขาแล้วพี่น้องเอาที่รอดปลอดภัยทุกคนครับ